คือจริงๆแล้วเวลาทำคัพปิ้งเนี่ยเราจะเลือกประเทศก่อนเลือกประเทศเลือกสายพันธุ์ของกาแฟไล่สายพันธุ์เนี่ยเราต้องดูว่าสายพันธุ์นี้มาจากประเทศอะไรแล้วเราก็จะค่อยๆไล่จาก wash honey natural แล้วก็เป็น heavy fermentation เพราะถ้าเกิดเราไม่ไล่คือเวลาเราชิมกาแฟ honey ไปแล้วไปเจอกาแฟ wash intensity ของ wash เนี่ยมันอาจจะต่ำไปเลยฉะนั้นเราต้องมีการแพลนนิดนึงเวลาผมทำคัพปิ้งผมก็จะแพลนว่าโอเคอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรมันจะมีบางอย่างที่เราใช้กาแฟแก้วถ้วยน้อยๆเพราะว่าจะได้กินเยอะบางอย่างใช้กาแฟแก้วเยอะได้เพราะว่าไม่ได้นิดมากเนาะถ้วยใหญ่ใช้ 11.8 กรัมถ้วยเล็กใช้ 5.9 กรัมคือวันนี้ส่วนมากแล้วน้องๆเนี่ยเป็นบาริสต้ามือใหม่แล้วผู้บริโภคมาก็เยอะหรือว่าคนที่ชอบทำกาแฟหรือแพลนที่จะเปิดร้านในอนาคตเนี่ยก็เยอะแต่ที่สำคัญก็คือเขาจะได้เรียนรู้ว่าคัพปิ้งกาแฟเนี่ยมันคืออะไรเราไม่ได้สักแต่ว่าเราบดกาแฟแต่ละชิมใช่ป่ะแต่เรามีการแบบเรียนรู้มากกว่านั้นในขบวนการคัพปิ้งโอเคคือวันนี้เราจะไล่กาแฟจาก Smart Farming ก่อนเราจะมี Smart Farming Day 1 Day 2นี่ Day 1นี่ Day 2ที่เป็น not fully control เป็นกับปกติแล้วมันจะไล่มาเป็น fully control ก็คือเป็นปางขอนจะมีปางขอน Honey ธรรมดา Honey JH แล้วก็จะมีกาแฟต่างประเทศอื่นแล้วก็จะมีเกชาปานามาอันนี้นูโกอันนี้ BOP แล้วก็จะมีฟาร์มใหม่ที่กำลังทำงานด้วยแล้วก็ถัดมาจะเป็นพัคามาร่าของปานามาถัดมาก็จะเป็น SR28 แล้วจะเป็น Elginoides UG baby UG แล้วก็เป็น Liberica คือการทำคัพปิ้งเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนเบาๆแต่ก็ไม่ยากมากโอเคจะเตรียมตัวแล้วคืออย่างนี้ส่วนตัวแล้วถ้ามันเป็นฟาร์มเดียวกันจะไม่ค่อยล้างหรอกแต่ processing เหมือนกันก็จะไม่ล้างเพราะว่ามัน wash เหมือนกันและ natural เหมือนกันแต่ถ้าจะเริ่มเป็นกาแฟคนละ processing เนี่ยผมจะแยกกาแฟไว้3เม็ดแล้วเราก็จะล้างก็คือเวลาเราบดก็คือเราบด3เม็ดเราหยิบมา3เม็ดลงไปเลยทีเดียวอย่างนี้ก็คือสมมติเนี่ยเริ่มเป็นคนละ processing แล้วก็จะแยกมา1แล้วถ่ายลงไปคือล้างใบมีดคือวันนี้เราจะมีกาแฟ16ตัวแต่วันนี้ไม่ได้แค่แบบว่ามาชิมแล้วก็นั่นมีเรื่องของ processing เข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องของ calibration นิดหน่อยมันมีกาแฟหลายตัวที่จะนำเสนอคือไม่ได้ขายเป็นการกาแฟที่กำลังทำอยู่ก็คือเป็นโปรเจกต์เขาเรียกว่า smart farming เป็นกาแฟที่เราทำของกาแฟไทยที่ใช้วิธีการหมักแล้วก็การควบคุมอุณหภูมิมาเกี่ยวข้องแล้วก็มีกาแฟโซนการแข่งขันกาแฟที่วางแผนจะเอาไปแข่งในอนาคตแล้วก็กาแฟที่เรื่องสายพันธุ์ก็มาเกี่ยวข้องวันนี้มีกาแฟเบสปานามาด้วยที่ประมูลมาก็กิโลละ 589,000 บาทแล้วก็มีกาแฟที่แพลนจะเอาไปแข่งขันในอีก 2 ปีข้างหน้าของพี่ต๋องเขาแล้วก็มียูจินอยดิสมาให้ชิมด้วยคือจะมาแล้วไม่มีให้ชิมก็กระไรอยู่เพราะน่าจะหลายคนที่ไม่เคยได้ชิมใครเคยได้กินยูจินอยดิสบ้างโอ้ย4 คนเองที่เหลือไม่เคยกินใช่ไหมวันนี้เราก็จะมีกาแฟสายพันธุ์อื่นให้ชิมแล้วก็ถ้วยน้อยคือกาแฟแพงอย่ากินเยอะถ้วยใหญ่ก็มีกาแฟแพงแต่ก็อยากให้กินเยอะๆเพราะว่ามันมีเยอะพอแต่นี่มันแพงแบบโคตรแพงไม่ได้แพงธรรมดาชิมแล้วก็อันไหนชอบอันไหนไม่ชอบเดี๋ยวจะมาอธิบายเซตแรกเนี่ยที่ทำให้ชิมคือเป็นเซตที่ว่าการพัฒนากาแฟและเรื่องการหมักและเรื่องว่าเราจะทำให้กาแฟไทยไปทางไหนในอนาคตเพราะในวันนี้เราเป็นที่ปรึกษาของการหมักกาแฟในเมืองไทยแล้วว่าเราก็มีแซมเปิลที่คอนโทรลกับไม่คอนโทรลมาให้ชิมแล้วเดี๋ยวจะอธิบายทีละตัวนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างคือตอนเนี้ยเราทำกาแฟที่ชื่อว่า Smart Farming สอนเกษตรกรให้รู้วิธีการหมักกาแฟมันจะมีแบ่งเป็น2กลุ่มช่วงที่ทำก็จะมีกลุ่ม1กับกลุ่ม2กลุ่ม1ก็จะคือเป็นวัยรุ่นอาจจะยังไม่ค่อยว้าวมากเท่าไหร่กลุ่ม2ก็จะเป็นมีอายุมากขึ้นคือสิ่งที่เราทำก็คือที่ผมทำก็คือการทำ farming เนี่ยมันคืออะไรคือณวันเนี้ยเรา develop คนกินละคนกินเป็นแล้วเฮียนี่แม่งไม่อร่อยคนทำก็เริ่มเก่งขึ้นแต่ปัญหาคือว่า
เกษตรกรบนดอยเนี่ยยังไม่ได้มีความรู้มากมีแหละมีประมาณ2คนแต่ก็2 3 4 5เจ้าแต่แม่งมีทั้งหมดคนทำกาแฟหมดเป็นหมื่นคนอันนี้ก็เลยเป็นโปรเจกต์ประมาณ10 ปีที่กำลังทำกับกรมวิชาการเกษตรอะไรคือสมาร์ทฟาร์มิงคือสิ่งที่ผมเดินทางไปมาทั่วโลกเนี่ยเรื่องการหมักกาแฟการเรียนรู้เรื่องสายพันธุ์เรื่องจีเนติกเรื่องวิธีการหมักเนี่ยเราก็มาปรับแล้วก็มาทำเอ็กซ์เพร์เมนต์ให้เข้ากับการหมักกาแฟในเมืองไทยกาแฟ4ตัวแรกเนี่ยเป็นกาแฟของเกษตรกรเชียงใหม่ล้วนๆสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่แรกที่เรากำลังสอนคือเขาเรียกว่า farm management ที่ทำวันนี้คือเราอยากให้คนที่ทำกาแฟหรือกินกาแฟเนี่ยให้เข้าใจได้ว่าเมื่อคนทำกาแฟก็ต้องสามารถไปคุยกับลูกค้าได้ว่าอ๋อ1 2 3 4 5ไม่ใช่เลยว่าอ๋อกาแฟนี้มีกลิ่นนี้มีรสนี้ค่ะ180 บาทค่ะกินไปช่างแม่งจบแต่ปัญหาคือว่าสักวันหนึ่งไอ้สิ่งพวกนี้มันก็จะตายจากไปเพราะว่าการหมักกาแฟจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องเขาเรียกว่า pre harvest และ post harvest ก็คือก่อนฤดูกาลเนี่ยตอนเนี้ยเกษตรกรเขาเรียกว่าทำ pre harvest และ pre harvest เราต้องดูแลตั้งแต่เรื่องดินที่จะซึมเข้าไปในรากเรื่องค่าของดินเรื่องสารอาหารในดินแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่อง fertilizer ถ้าสมมุติว่าเราเจอเกษตรกรท่านหนึ่งที่แม่งใช้ยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อเร่งผลผลิตทำไมเราต้องทำกาแฟในคัพปิ้งเพราะว่าพอเราบดแล้วเราทิ้งไว้เนี่ยไอ้พวกสารเคมีที่เขาใส่ในดินเนี่ยมันจะเข้ามาในเมล็ดกาแฟแล้วพอเราชิมปุ๊บเราจะรู้เลยว่าใช้สารเคมีมันจะมีรสชาติเคมีคอลมีรสชาติพวกสารเคมีโผล่ขึ้นมาฉะนั้นอย่างแรกที่ผมกำลังสอนเกษตรกรเราเริ่มทำเมื่อประมาณตุลาปีที่แล้วเป็นทั้งหมด30หมู่บ้านที่เชียงใหม่ส่งหมู่บ้านละ1 คน1 คนนั้นก็กลับไปสอนคนในหมู่บ้านต่อก็คือ1 หมู่บ้านมีประมาณ1,000 ครัวเรือนก็30 หมู่บ้านก็ 30,000 เกือบ 30,000 คนที่ได้สอนแม้กระทั่งการชิมการเทสกาแฟการคั่วเพื่อเขาเรียกว่าโปรโตคอลคัพปิ้งเสร็จปั๊บพอเรา pre harvest เสร็จปุ๊บอะไรคือ post harvest ทุกคนกาแฟ wash natural process คือมันมีมากกว่าแค่ wash natural กาแฟเนี่ยมันเป็นผลผลิตตามฤดูกาลใช่ไหมฮะธันวาคือช่วงที่หนาวที่สุดในเชียงใหม่เชียงรายถ้าเกิดคุณทำกาแฟเดือนธันวาเนี่ยคุณจะทำเป็นกาแฟเป็นอะไรเราต้องสอนเขาธันวาคือการหนาวที่สุดเราไม่สามารถเอากาแฟนะมาทำตากแห้งได้คือเราไม่สามารถทำ dry process ได้ธันวาควรทำ wash เพราะ wash ก็คือแค่ปอกเปลือกมาล้างแล้วก็ตากแห้งมกราเข้ากุมภาเนี่ยมันมีความกดอากาศเริ่มร้อนขึ้นเราควรหมักอะไรเราก็สอนเขาทำเป็นฮันนี่กับฮันนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าฮันนี่ใช้เวลาฮันนี่ไม่ต้องการแดดแรงมากแต่พอ natural เนี่ยก็คือสิ้นเดือนมกราเข้ากุมภาเนี่ยแดดเริ่มแรงแล้วทำไมเราต้องหมัก natural ในช่วงแดดแรงเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีแดดแรงในการตากแห้งเนี่ยมันจะเกิดเรื่องเรื่องเชื้อราเรื่อง over fermentation เรื่องจิปาถะเสร็จปั๊บมันก็จะมีเรื่องหมักแบบพิเศษก็คือมีการใช้น้ำหมักมีการใช้ยีสต์ใช้แบคทีเรียทีนี้ปัญหาที่เราเกิดขึ้นก็คือเราเนี่ยปลูกกาแฟแต่เราไม่สามารถควบคุมราคากาแฟได้1 2คนในเมืองไทยมองว่ากาแฟไทยแม่งไม่ได้ว้าวขนาดนั้นว่ะ3ก็คือราคาสูงกว่าปกติเพราะว่ามันมีการประกวดหลายรายการมาแล้วก็ดึงราคาเพิ่มขึ้นทีนี้สิ่งที่ผมกับเพื่อนๆที่ทำโปรเจกต์เนี่ยกับกรมวิชาการเกษตรคือเราจะให้ความรู้เรื่องทำไมเราต้องซัพพอร์ตกาแฟไทยปัญหา1 2ทำไมกาแฟไทยถึงแพงให้คนเข้าใจ3ทำไมต้องให้เกษตรกรเข้าใจว่าการสร้างบรรทัดฐานกาแฟราคาประมาณนี้เพราะอะไรก็คือใครอยากรู้ไปดูใน YouTube ได้เราทำปางก่อนล่าสุดทีนี้ก่อนนั้นเนี่ยเกษตรกร4คือมันได้หมด30 กว่าอันนะแต่คือเอามา30 อันคงไม่ไหวทุกคนที่อยู่ที่ทำกาแฟเนี่ยชิมกาแฟไม่เป็นไม่รู้จะทำกาแฟตัวเองเป็นยังไงส่วนตัวแล้วว่าก่อนนั้นเนี่ยกาแฟ4ถ้วยเนี่ยแทบจะไม่มีความอร่อยเลยแต่เราทำคัพปิ้งกับเขาปีที่แล้วเราคิดว่าเขามี potential ผมก็เลยพาเขาไปเชียงรายไปเรียนรู้เรื่องการหมักกาแฟมากขึ้นมันก็เลยเกิดการเข้าห้องประชุมเกิดการสัมมนาเกิดการสอนเขาแล้วมาถึงเรื่องการหมัก4ตัวเนี้ยเป็น processing เดียวกันเรียกว่า wash control temperature fermentation เราไปกินกาแฟลูกค้าถามเราwash ค่ะแต่ไอ้ wash เนี่ยมันมีมากกว่าแค่เอากาแฟไปล้างเราสอนเขาเรื่องตั้งแต่การล้างกาแฟคือยีสต์กับแบคทีเรียเนี่ยมันมีอยู่ในป่าอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้ยีสต์กับแบคทีเรียที่ดีในป่าที่เข้ามากับเมล็ดกาแฟเนี่ยยังคงอยู่ในเมล็ดกาแฟก็คือการล้างน้ำแบบไหน1 2ล้างเสร็จปุ๊บเราจะต้องมีขั้นตอนไหนบ้าง2 3 4ก็คือสอนแบบใช้เวลาแบบเป็น2-3 วันเป็น10ชั่วโมงต่อวันสอนแล้วไม่กระทั่งสอนในการดมกาแฟทีนี้2อันนี้คือเพียวคาติมอลปกติแล้วคาติมอลเนี่ยเขาเรียกจะมีเจเนติกมันจะมีคอลลาเจนิกแอซิดแลคโทนแล้วมีความขมมีคาเฟอีนสูงขึ้นมันจะขมและฝาดฉะนั้นกาแฟไทยส่วนมากจะมีความขมและฝาดแต่ที่เราชิมปุ๊บเฮ้ย
ขมน้อยนะฝาดน้อยอันนี้ผมไม่ได้คั่วเลยนะอันนี้คือไอมินอยู่ไหนวะไอมินเป็นคนคั่วก่อนนั้นเนี่ยกาแฟคือกินไม่ได้เลยเหม็นเขียวขมฝาดแล้วก็เฝื่อนเพราะเขาไม่รู้วิธีการหมักการก้าวกระโดดของเกษตรกรคืออย่างที่บอกว่าเรามีเงินไปเรียนแต่เขาไม่มีเงินไปเรียนเราเดินทางไปมาแล้วทั่วโลกในฟาร์มดังๆระดับโลกร่วมงานกับฟาร์มที่ 1ของโลกประมูลกาแฟเป็น 4-5 แสนบาทปีนี้ก็เลยเอาตัวเองอยู่ในเมืองไทยเพื่อจะพยายามพัฒนาตรงนี้ให้กาแฟไทยมีคุณภาพมากขึ้นและพัฒนาจริงๆให้เห็นภาพว่าเฮ้ยข้อแตกต่างมันเห็นได้ชัดอันเนี้ยคือเป็นฟาร์มหลงมาพี่เจ้าของชื่อพี่ก้องเกียรติเป็นคนเดียวในเชียงใหม่ที่มีเพียวทิปิก้าเมื่อ30 ปีที่แล้วนี่คือเป็นทิปิก้าล้วนๆเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิม2นี้เป็นคาติมอร์อันนี้เป็นทิปิก้าคาทูล่าแล้วก็คาทัวอี้แล้วก็มีคาติมอร์เบลนด์คือ2ฟาร์มเนี่ยคนน่าจะชอบ2แก้ว2อันนี้มากสุดใช่ไหมเพราะว่าอันนี้คือเจเนอเรชัน2ที่ตั้งใจที่จะพัฒนาและตั้งใจที่จะทำให้มันดีที่สุดเพื่อจะต่อยอดและเพื่อจะขายต่อให้กับผู้บริโภคหรือโรสเตอร์ได้ฉะนั้นเขาก็มีความตั้งใจอันนี้คือยังเด็กอยู่ฉะนั้นรสชาติเราจะเห็นในเรื่องความตั้งใจจะต่างกันแล้วถัดมาปุ๊บนี่คือเอสเปรสโซ่โรสอันนี้คือปางขอนฮันนี่ที่ทำกับที่เชียงรายอันนี้คั่วมาเป็นเอสเปรสโซ่โรสแต่ให้ชิมว่าจริงๆแล้วกาแฟไทยค่อนข้างมี potential ในการใช้เป็นพวกเอสเปรสโซ่แล้วก็ทำฮันนี่ค่อนข้างจะดีที่เสร็จปุ๊บทุกคนน่าชอบถ้วยนี้เยอะเนี่ยอันนี้ปางขอนมูสโตคือเอาน้ำมูสโตคืออย่างนี้สิ่งที่ผมสอนเกษตรกรล่าสุดก็คือพอเราหมักวอชฮันนี่แล้วเราหมัก natural เนี่ยจะมีเปลือกเยอะแล้วจะมีน้ำอยู่ในถังเยอะเราเอาน้ำหมักของอันเนี้ยของถัง natural เนี่ยมาใส่อีก1ถังแล้วก็ให้สารอาหารเขาก็คือเปลือกกาแฟคือปัจจุบันเนี่ยผมทำ processing อันหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า control temperature fermentation คือเอาเปลือกกาแฟที่สีออกมาแล้วเนี่ยเอามาล้างน้ำเบาๆแล้วก็เอาเข้ากลับไปในถังเพื่อให้เขาเป็นสารอาหารให้กับแบคทีเรียกับยีสต์เพื่อไม่ให้เขากินสารอาหารในเมล็ดกาแฟผลลัพธ์ที่เราได้ก็คืออยากให้ทุกคนชิม1 2 3อันที่1เนี่ยก็คือของเกษตรกรยุควัยรุ่นที่เป็นคาติมอร์ยังไม่ได้รู้จักการคอนโทรลให้เต็มร้อยเรายังมีรสชาติของความฝาดของความเฝื่อนอยู่บนกาแฟมีรสชาติของคาติมอร์อยู่อันที่2ก็คือ fully control แบบการหมักแบบว่าใช้น้ำมูสโตมาหมักแบบเป็น double anaerobic washed เลย processing นี้เรียกว่า wash musto control temperature fermentation ส่วนแก้วที่3เนี่ยเป็นกาแฟกัวเตมาลา wash ธรรมดานี่คือสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถแก้ได้ก็คือเขาเรียกว่าเตลัวทำไมเราไม่เอากาแฟเกชาเอากาแฟอันนั้นอันนี้มาปลูกที่บ้านเราเนี่ยกาแฟสายพันธุ์ใกล้เคียงกันหมดเลยกัวเตมาลาก็เป็นคาทูล่าทิปิก้าคาทัวอี้ธรรมดาแต่สิ่งที่เขามีคือเขามีดินภูเขาไฟบ้านเราไม่ได้ดินภูเขาไฟบ้านเราเป็นดินแบบดิน4ชั้นแล้วก็มีหินแล้วก็ไม่ได้มีสารอาหารเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดชิมเทียบกันแล้ว1 2 3อันที่2เนี่ยค่อนข้างจะมีรสชาติ complexity สูงกว่าคนทานอันที่2คิดว่าน่าจะชอบอันที่2มากกว่าอันที่3แล้วก็มากกว่าอันที่1ใช่ไหมและนี่คือกาแฟไทยแล้วเราไปเทียบกับกาแฟกัวเตมาลาที่มีดินภูเขาไฟที่มีเตลัวที่มี elevation ที่ดีกว่าทำไมถึงต้องเอามาเทียบกันเพราะให้เห็นว่าเขาเรียกว่า power of processing คือการหมักสามารถเปลี่ยนรสชาติและเปลี่ยนโครงสร้างของกาแฟได้ในระดับหนึ่งทำให้มันดีขึ้นเทียบเท่ากับประเทศอื่นได้กลุ่มที่2ของ Smart Farming เนี่ยค่อนข้างจะไปทางที่ดีคล้ายๆกับบ้านปางขอนที่ผมทำทีนี้พอเราชิมกาแฟเราเห็นได้ชัดแล้วว่าวอชไทยธรรมดาที่แบบรู้เรื่องหมักนิดนึงกับวอชไทยที่หมักเป็นจริงๆแล้วก็เทียบกับวอชที่แม่งมี elevation ที่มีเตลัวที่มีพื้นดินที่มีสายพันธุ์ที่แข็งแรงกว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเช่นไรฉะนั้นถึงบอกว่าทางออกหรือการพัฒนากาแฟไทยที่ดีที่สุดคือการวิธีการหมักเราก็เลยมาโฟกัสเรื่องของการหมักปีนี้คนอาจจะไม่เห็นผมเดินทางไปโคลอมเบียหรือปานามาหรืออะไรที่เพราะว่าผมใช้เวลา4 เดือนเนี่ยขึ้นลงเชียงรายกับเชียงใหม่เพื่อโฟกัสกับให้เกษตรกรในเมืองไทยเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการหมักหมักแบบเรียนรู้แบบเต็มร้อยพาไปฟาร์มที่เราทำงานด้วยพาไปที่เรามีอุปกรณ์แล้วสอนเขาตั้งแต่เด็ดกาแฟคือคงคิดว่าเฮ้ยแบบเกษตรกรจริงๆแล้วการเด็ดกาแฟก็มีวิธีเด็ดของมันเด็ดยังไงให้เม็ดขึ้นเร็ว2ก็คือเด็ดมาแล้วทำยังไงต่อใส่ถุงกี่กิโลแล้วควรจะทำยังไงแล้วเราทำเป็นแมสสเกลยังไงไอ้มินมาเนี่ยสมาร์ทฟาร์มมิ่งมามึงมาอยู่นี่เนี่ยมึงมาเลยอันนี้คือคนคั่ว
4 ตัวแรกสมาร์ทฟาร์มิงถ้าไม่อร่อยด่าได้เลยคืออย่างนี้เอาสมาร์ทฟาร์มิงมาให้เขาดูคือเราจะบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่มินอะมาทาบทามช่วงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าพอเราอ่านโปรเจกต์เสร็จปุ๊บโปรโตคอลเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจก็คือบอกมินว่าคือก่อนหน้าเนี่ยอันนี้เกษตรกรเดย์ 1วันที่ 1 วันที่ 2ตอนที่เรารับโปรเจกต์เสร็จเราไปห้องประชุมเอากาแฟของคนทั้งหมด30หมู่บ้านมาทำแล้วก็ชิมสิ่งที่เราได้คือแบบอยากจะร้องไห้จากวันนั้นมาถึงวันเนี้ยแค่กี่เดือนเอง3 เดือนนะ3 เดือนจากฤดูกาลหมักจริงๆคือเราไปธันวาผมขออนุญาตมินพาเกษตรกรทั้งหมด30 คนจากเชียงใหม่เนี่ยไปที่เชียงรายเพื่อเป็นที่หมักห้องหมักของผมพื้นที่หมักของผมเพื่อไปสอนเกษตรกรวิธีการหมักฤดูกาลแรกว่าหมักแบบไหน1 2 3 4เสร็จปุ๊บกุมภาที่ผ่านมาเราก็ได้ผลผลิตแล้วพอเขาเรียนรู้การหมักเสร็จเขาก็กลับไปสิ่งที่เราได้ก็คือ4 ถ้วยแรกคือก่อนหน้าเนี่ยคุณภาพไม่ได้อย่างนี้เลยเรายกระดับได้แบบก้าวกระโดดเป็น10 ปีจากเจ้าที่ขายไม่ได้เลยมีคนกลับกลายเป็นคุณภาพประมาณนี้ผมมั่นใจว่าเนี่ยถ้าคนที่ทำกาแฟชิมเฮ้ยโอเคเลยสะอาดมากหอมมากดีมากอันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นเลย3 เดือนกว่าในการสอนเกษตรกรข้อดีของเขาคือผมทำมาเกือบ10 ปีแล้วเราเรียนรู้เรื่องการหมักเรื่องการชิมกาแฟเราก็เลยย่นเวลาของคนเนี่ยเป็นเกือบ10 ปีถ้าเราจะให้เขามานั่งแบบบอกเขา1 2 3ค่อยๆสอนทีละนิดหน่อยมันคงใช้เวลาอีก10 ปีคือตายหาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็เลยคิดว่าเราก็เลยรวบรัดเลยตั้งแต่เรื่องการหมักการล้างการชิมแล้วก็การพัฒนาแล้วให้เขาเรื่องควบคุมราคาด้วยอธิบายไปในตัวว่ากาแฟมันเป็นอย่างนี้นะก็เป็น1 โปรเจกต์ที่รับมาแล้วรู้สึกว่าภูมิใจมากว่าเราสามารถทำกาแฟเนี่ยให้ไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วที่ผ่านมาคือผมเอากาแฟเซตของปางขอนแล้วก็แม้กระทั่งของสมาร์ทฟาร์มเนี่ยไปทุกที่ในการจัดคัพปิ้งเพื่อให้คนได้เห็นว่าเราควรจะสนับสนุนกาแฟไทยมากขึ้นแต่สนับสนุนให้ถูกทางว่าผมจะพูดเรื่องราคาเสมอว่ากิโลนึง500ไม่มีใครซื้อมึงหรอกกูไปซื้อเอธิโอเปียดีกว่านี่คือคนทำกาแฟเราเป็นโรสเตอร์แต่เราก็ต้องบอกเขาด้วยว่าทำไมมันถึงแพงมันก็มีผลว่า1ช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยทุกคนมีสวนกาแฟหมดเขาต้องมาจ้างแรงงานข้างล่างขึ้นมาอยู่บนดอยอันนี้ทุกคนไม่น่าจะรู้ใช่ไหมเขาไปจ้างแรงงานข้างล่างวันละ500ขึ้นมาเก็บเมล็ดกาแฟข้างบนดอยมันเลยแพงตรงนั้นมันไม่ได้แบบว่าทุกคนแม่งเก็บทำไมบราซิลเอธิโอเปียถูกเอธิโอเปียแม่งเป็นFourth World Country มีคนเป็นล้านคนแล้วกาแฟทั้งประเทศมันมีแต่กาแฟบราซิลมันเป็นแฟลตแลนด์มันใช้เครื่องขับรถแล้วมันก็รวบกาแฟออกมาได้เลยมันต่างกันกับประเทศไทยเนี่ยไปดูในวิดีโอเลยเราจะมีวิดีโอว่าทำไมถึงเก็บยากทำไมถึงแพงแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเราต้องตั้งตนกาแฟเราเป็นซิมี่คอมเมอร์เชียลคือเป็นกาแฟที่เราขายแบบในระดับที่ว่า390ถึง400 กว่าบาทในคุณภาพประมาณนี้แล้วคนต่างประเทศถึงจะสนใจเราปีนี้ผมก็จะนำกาแฟพวกเนี้ยไปเสนอที่ญี่ปุ่นที่จีนที่ไต้หวันที่ฮ่องกงมากขึ้นแล้วก็เราก็จะให้เขาดีลกับเกษตรกรโดยตรงหรือดีลผ่านกับพวกเรานี่แหละเพื่อจะให้กาแฟพวกเนี้ยไปยกอีกเลเวลหนึ่งซึ่งถ้าทุกคนชิมเนี่ย3 อันเนี่ยเมื่อกี้แทบจะไม่แพ้กัวเตมาลาเลยใช่ไหมอันตรงกลางทีนี้อันตรงกลางเนี่ยปีหน้าเนี่ยเกษตรกรที่เราทำงานด้วยน่าจะผลิตอันตรงกลางได้ดีมากขึ้นแล้วฉะนั้นกัวเตมาลาตัวนี้กิโลประมาณ680 บาทถ้าเราทำกับตัวเนี้ยในราคาที่ประมาณสัก450แล้วขายส่งออกต่างประเทศทีนี้คนต่างประเทศก็จะมองอย่างแรกประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของโลกส่งออกง่ายกว่าจะมาจากกัวเตมาถึงเมืองไทยใช้เวลา5 เดือนเพราะต้องลงเรือลงอะไรมามันมีเรื่อง moisture content เรื่องความร้อนแต่นี่เมืองไทยเราส่งออกได้เลยทันทีที่สำคัญก็คือเราไม่ได้เก่งแค่เกษตรกร1 คนหรือ2 คนอันนี้เก่งแม่ง30 กว่าหมู่บ้านและ30 หมู่บ้านเนี่ยก็ไปสอนต่อไปบอกต่อแล้วเราก็กลับไปค่อยๆดูงานกับเขาต่อเป็นหมื่นคนมันก็เป็นการพัฒนาเชียงใหม่ในแบบแทบจะทุกดอยทุกหมู่บ้านเลยทันทีมันก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยเหตุผลหลักๆเลยที่เราจะต้องทำกาแฟไทยเพราะว่า1 ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยเป็นกาแฟถ้าคนที่ไม่ได้คุกคีเกษตรกรจะรู้ว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาอยากจะตัดต้นไม้ทิ้งแล้วเขาจะไปทำอย่างอื่นไปเป็นแรงงานเจเนอเรชัน2เจเนอเรชัน3ที่แบบมาเรียนข้างล่างแล้วอยากจะแบบกูไม่เอาละกูไปดีกว่ากูไปอยู่ข้างล่างไปเป็นบาริสต้าหรือไปเป็นพนักงานออฟฟิศแต่เขาลืมไปว่าเขามีที่ดินข้างบนที่เป็นไร่กาแฟอยู่แล้วเมื่อไหร่ที่เขาตัดต้นกาแฟทิ้งเชียงใหม่เชียงรายกรุงเทพเนี่ยจะโดนเรื่องอากาศเพราะ 70% คือพื้นที่คือป่า2ก็คือแม่น้ำปิงวังยมน่านเนี่ยเป็นสายแม่น้ำทั้ง4ที่ลงมาแม่น้ำเจ้าพระยา
เราจะมีเรื่อง pollution เรื่องน้ำสกปรกเรื่องน้ำที่แบบน้ำเน่าน้ำที่จะมีเรื่องสารเคมีเพราะถ้าเกิดตัดต้นกาแฟทิ้งปุ๊บมันจะกลายเป็นเขาหัวโล้นที่ทำปลูกน้ำตาลปลูกอ้อยปลูกจิปาถะแล้วก็จะมีโรงงานผลิตของอะไรขึ้นมาสร้างตรงนั้นแล้วก็จะผลิตน้ำเสียทิ้งลงมาในแม่น้ำมันก็จะกลายเป็นเอฟเฟกต์เชนตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายลงมาถึงกรุงเทพจนมาถึงทั้งประเทศจริงๆแล้วโปรเจกต์เข้ามาเปล่าๆแต่ไอ้สมาร์ทฟาร์มิ่งเนี่ยคือผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองเพื่อจะให้ความยั่งยืนคงทนแก่แม่น้ำอากาศแล้วก็สภาพอากาศทั้งหมดที่สำคัญก็คือคนที่อยู่บนดอยที่เขามีที่พื้นที่อยู่แล้วเขาไม่ต้องวิ่งลงมาดิ้นรนข้างล่างแล้วที่สำคัญก็คือสร้างเขาเรียกว่าโปรดิวเซอร์ต่างประเทศอะแม่งโคตรเท่เลยโหปานามาโคลอมเบียเอธิโอเปียแต่ประเทศไทยคือแบบจัดงานกาแฟครั้งหนึ่งเนี่ยเกษตรกรไทยไม่ต้องนั่งรถเมล์รถตู้ลงมาแบบเป็น10ชั่วโมงรถทัวร์แล้วมาอยู่รวมกันเป็นห้องหนึ่งแต่ปานามาคือบิน business class มาไปไต้หวันไปฮ่องกงไปแล้วได้โคลอมเบียเอธิโอเปียแม่งบินแป๊บเดียวแต่เมืองไทยแม่งไม่มีเลยทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่อันดับ2ที่มีคิวเกเดอร์เยอะที่สุดเป็นประเทศที่ขายดิปเปอร์เยอะที่สุดในโลกแล้วก็เป็นประเทศที่มีแชมป์โลก1คนแล้วมีคน processing อันดับต้นๆของโลกที่มีโค้ชระดับโลกอยู่ถ้าเราไม่เริ่มทำปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะลงไปเรื่อยๆและเหตุผลหนึ่งที่ผมกับพี่ต๋องร่วมทีมกันเพื่อจะแข่งแล้วเพื่อจะพัฒนาเพราะเราอยากให้อินสปายคนยุคใหม่การแข่งขันจริงๆเราไม่ได้แข่งเพื่อชื่อเสียงอย่างเดียวแต่เราอยากอินสปายคนทำกาแฟเนี่ยทุกคนเนี่ยให้ไปอีกขั้นหนึ่งว่าคุณก็เป็นแชมป์1แชมป์ได้นะหรือคุณก็สามารถพัฒนาตรงนี้ได้อันนั้นคือ1อย่างที่เราอยากทำต้นอันนี้เรามาต่อมาฝั่งนี้ไทยจบแล้วเหลือของนอกอร่อยทุกตัวใช่ไหมอันแรกคิดว่าเป็นอะไรฟิงก้าโซเฟียเป็นกาแฟฟาร์มที่หาซื้อยากอันดับต้นๆของโลกต้องประมูลเท่านั้นอันนี้คือ GW02 ที่ประมูลมามูลค่า 185,000 บาทนี่คือสิ่งหนึ่งที่ Best of Panama Offering ก็คือ Best of Panama คือกาแฟที่ไม่ได้มีรสชาติที่หวือหวาแต่เป็นแค่รสชาติเขาเรียกว่า Pure Genetic ของ Panama Geisha ปานามาจะไม่รับกาแฟที่มี Heavy Anaerobic Heavy Fermentation แต่จะรับแค่กาแฟที่โชว์เขาเรียกว่า True Genetic และ True Terroirอันที่2ฟินก้านูโกซึ่งเป็นฟาร์มที่เคยชนะ Best of Panama มาแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่ตัวที่ชนะเนาะอันนี้คือ Washed Double Anaerobic อันเนี้ยกิโลละ $4,000 แพงกว่านี้อีกแต่อันนี้ไม่ได้ประมูลนะคือนี่คือยืนพื้นเลยคุณจะไปซื้อกาแฟวันนี้ 4,000 ส่วนอันเนี้ยนี่เรียกว่าปานามาเกชาที่ชนะที่1ของโลกปีที่ผ่านมากิโลละ 585,000 บาทเราจะคั่วเสร็จแล้วประมูลเองกับมือคนชิมไปว่าเอ้ยทำไมมันแบบหอมมากแต่มันมีความบางๆคือ pure genetic ของปานามาเกชาคือเบอร์กามอตจัสมินพีชเอเบคอตแล้วก็ไลม์แค่นี้เลยแล้วอันนี้ไม่ได้มีการหมักไม่ได้มีการเด็ดมาจากต้นปุ๊บวางตากทันทีเขาถึงชนะเพราะนี่คือโชว์ true genetic ของรสชาติของปานามาเกชาอันถัดไปก็เป็นลองบอร์ดMisty Mountain Geisha 38เป็นหนึ่งในกาแฟที่น่าจะหาซื้อยากที่สุดในโลกแล้วคนก็อยากจะใช้แข่งแต่แค่มันแพงอันถัดไปอันเนี้ยเรียกว่าพักคามาล่า X ก็เป็นกระบวนการหมักพิเศษของแจนสันอันนี้คือแจนสันแต่เป็นพักคามาล่ารสชาติเหมือนเกชาไหมเหมือนมากอีกหนึ่งอย่างที่อธิบายว่าทำไมเวลาปลูกกาแฟไทยเนี่ยสมมติว่าเรามีสวนในกาแฟแล้วเราจะปลูกเกชาสัก 30% เลยครึ่งหนึ่งเป็นคาติมอลเป็นคาโตอี้แต่ผ่านไปวันหนึ่งกาแฟในไร่ของเราไอ้รสเกชาเนี่ยมีความขมความฝาดมันจะมีเรื่องหนึ่งของเรื่องผึ้งก็คือผึ้งไปตอมเกสรของสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็มาอีกหนึ่งสายพันธุ์เขาจะเรียกขบวนก็ cross pollination ก็คือการบิดเบือนจีเนติกผ่านผึ้งฟาร์มที่ปานามาเนี่ย 85% คือเกชาอีก 15% ก็คือพาคามาล่าคาโทอีและทิปิก้าฟาร์มแจนสันเนี่ยพาคามาล่า 10% เปเจชา 90%พึ่งไปตอมดอกเกชาแล้วมาตอมดอกพาคามาล่ามันก็เลยทำให้ขบวนการจีเนติกของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางเหมือนว่าเขามีเทรสของปานามาเกชาอยู่ในพาคามาล่ารสชาติพาคามาล่าของเขาก็เลยเหมือนปานามาเกชานี่คือความรู้ที่ไม่น่าจะค่อยมีใครรู้ถ้าไม่ได้ลงลึกถึงเรื่องการหมักหรือเรื่องจีเนติกนะฮะอันนี้ชิมไว้ซะพาคามาล่าที่เหมือนรสชาติเกชาอันต่อไปก็คือ SL28 ก็เป็นสายพันธุ์มาจากเคนยาแต่เอามาปลูกที่ปานามาสิ่งหนึ่งที่เราชิมไปปุ๊บเฮ้ยมันหอมมันหวานแต่มันคอมเพล็กซ์มากแต่ที่สำคัญคือมันสะอาดมากๆสะอาดกว่าเคนยาที่เรากินปกติแล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยพอเราเอาสายพันธุ์อื่นที่มาปลูกที่ปานามาเนี่ยค่อนข้างจะอร่อยกว่าออริจินัลเพราะว่าปานามาเป็นดินภูเขาไฟที่แอคทีฟอยู่1 2
เป็นดินที่ภูเขาไฟที่ระเบิดแล้วด้วยฉะนั้นเขาจะมีอาหารในดินค่อนข้างจะสูงอันนี้ยูจินอยดิสนี่ไม่เคยทำ2แก้วอย่างขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยปกติจะถ้วยเล็กๆขอนแก่นก็ถ้วยนิดนึงนี่แหละครับแม่พันธุ์ของกาแฟทั้งโลกชิมไม่หมดนะหาชิมไม่ได้แล้วนะส่วนอันต่อไปคือไลเบอริก้าที่ปลูกในระดับพื้นก็คือ1 เมตรระดับน้ำทะเลปลูกในพื้นดินธรรมดาแต่ปลูกที่มาเลเซียแต่มีกระบวนการหมักแบบ JH processing คือการใช้ยีสต์กับแบคทีเรียเพื่อบิดเบือนโครงสร้างให้เขามีรสชาติที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็หอมปกติแล้วยูจินอยดิสเนี่ยผมขายเสิร์ฟหนึ่งที่ร้านเสิร์ฟละ 3,000 เบสออฟปานามาเสิร์ฟละ 9,000 ฟิงก้าโซเฟียแก้วนี้เสิร์ฟละ 4,500 นูโกเสิร์ฟละ 5,000 เพราะมันขายตามราคาไม่ได้บวกด้วยแทบจะเป็นราคาต้นทุนเลยลองบอร์ดเนี่ยเสิร์ฟละ 1,500 ฉะนั้นตัวแพงๆใครอยากชิมก็ชิมให้หมดนะครับเพราะว่า1ข้อดีก็คือปัจจุบันเนี่ยเรามีกาแฟที่เรียกว่า co-fermentation มีการเอาไปหมักกับผลไม้มีการหมักคือมันเป็นเรื่องปกติคนหลายคนถามว่าเอ้ยทำไมผมไม่ค่อยเอากาแฟพวกนั้นมาทำกิจกรรมเพราะว่าเราไม่ได้นิดเราอยากมาพัฒนาเราจะมาอธิบายในเชิงลึกให้ทุกคนได้ฟังถ้าเราเอากาแฟรสชาติที่แบบชัดเจนเข้ามาอธิบายเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลแต่ถ้าเกิดอยากเรียนรู้เรื่องหมักแบบนั้นอ่ะสอนได้ที่หมักที่แบบบนดอยสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือสายพันธุ์แล้วก็พื้นที่ปลูกเนี่ยมันมีผลประเทศไทยเนี่ยนี่คือโลกใช่ไหมครับประเทศไทยอยู่นี่เอธิโอเปียอยู่นี่ปานามาอยู่นี่เส้นศูนย์สูตรก็คือ latitude altitude ก็คือความอย่างนี้ประเทศไทยอยู่ below altitude ที่ควรปลูกกาแฟแต่อยู่ใน latitude ที่ความร้อนฉะนั้น latitude กับ altitude เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คนหมักในกาแฟในเมืองไทยหรือคนทำกาแฟเนี่ยไม่รู้ในเมื่อ altitude กับ latitude เราไม่เหมาะสมกับการปลูกกาแฟสายพันธุ์แพงๆเราก็ควรจะมาโฟกัสเรื่องวิธีการหมักกับสายพันธุ์ที่เรามีอยู่แล้วก็พัฒนาของที่เรามีอยู่ให้ไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้เทียบเท่ากับสายพันธุ์ให้ประเทศอื่นได้คือเส้นศูนย์สูตรของโลกเนี่ยเราอยู่เป็นเส้นเดียวกันกับบราซิลแต่ทำไมเราถึงจะต้องพยายามไปทำตัวของเราให้เหมือนปานามาโคลัมเบียซึ่งเราไปทำเหมือนเขาไม่ได้เพราะเขาอยู่เหนือเราเยอะเราก็ควรจะโฟกัสทำยังไงให้เราเหมือนบราซิลได้ผลิตกาแฟให้เหมือนบราซิลส่งออกให้เหมือนบราซิลเราถึงจะทำให้เกษตรกร1ไม่ได้แค่มีกินมีใช้2ผมบอกเลยว่าฝรั่งที่มาเมืองไทย 70% ไม่รู้ว่ากาแฟว่าประเทศไทยปลูกกาแฟมีร้านกาแฟเยอะอันดับต้นๆของโลกแต่ไม่รู้ว่าประเทศไทยปลูกกาแฟผมอยากจะนำเสนอกาแฟพวกเนี้ยให้ทุกคนได้ชิมแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาชิมแล้วอยากจะเรียนรู้บางคนก็กูแค่อยากกินกาแฟให้ตื่นโอเคครับ House Blend ไปเลย Medium Roast หรือจะแบบกินซิงเกิลอเมริกาโน่ไม่เปรี้ยวมากโอเคครับเอธิโอเปียหรือไทยฮันนี่ก็ได้จบแต่เพื่อคนที่อยากจะเรียนรู้มากขึ้นเขาก็จะถามเองเราก็มีหน้าที่ที่อธิบายผมจะสอนพนักงานที่ของผมว่าคนที่มาถามจะเป็นคนทำกาแฟก็ตามหรือจะเป็นแค่คนบริโภคเราไม่รู้ไม่เป็นไรแค่อธิบายเพลินไม่ทราบค่ะอาจจะเดี๋ยวไปถามให้แต่มันจะมีหลายๆคาเฟ่ในเชียงใหม่กรุงเทพ2จังหวัดเนี่ยนะเราจะมีบาริสต้าที่แบบว่าทำทรงเยอะไปถึงแล้วแบบก็กูขายอย่างเงี้ยกูจะขายแค่เนี้ยปัญหาคือไม่ใช่ลูกค้าเข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ถ้าเขายิ่งอยากรู้เรายิ่งต้องอธิบายเขาไม่ใช่แบบว่าไปทำทรงมึงไม่กินกาแฟมึงสั่งไปเถอะอันนี้ไปคือไม่ใช่ฮะผมจะสอนพนักงานผมว่าเรามีหน้าที่ educate ลูกค้ามีหน้าที่บอกลูกค้าว่ากาแฟของเราเป็น1 2 3 4แบบนี้แล้วถ้าเกิดเขาเข้าใจก็ดีถ้าเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่แค่ทำสิ่งที่เขาต้องการก็พอสมมติเขาบอกว่าอเมริกาโน่ขอหวานหน่อยบอกเพิ่มไม่มีไซรัปครับแต่มีน้ำตาลแต่ต้องเติมเองนะอันนี้ก็จบแล้วคือการที่เรามาจัดกิจกรรมเนี่ยเจอคนทำกาแฟเจอผู้บริโภคเจอคนที่อยากจะเปิดร้านกาแฟเราก็เลยอยากจะสร้างมาตรฐานว่าถ้าได้ความรู้จากตรงนี้กลับไปอยากจะให้คำนึงถึง1ผู้บริโภคว่าเรามีหน้าที่อธิบายเขา2เรามีหน้าที่นำเสนอให้ดีที่สุด3ก็คือเรามาขายกาแฟดูดิแชมป์โลกยังยืนยิ้มทั้งวันทั้งคืนคุณจะทำหน้าตึงใส่ลูกค้าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอทุกคนว่าเป็นบาริสต้าที่ดีแชร์เขาให้ดีเหมือนผมเนี่ยผมก็อยากจะแชร์ในสิ่งที่ผมทำมาผมก็จัดกิจกรรมมาเกือบ10 ปีไม่เคยเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าเรามีรีซอสมากพอที่จะแชร์1 2เราอยากให้คนที่มาหาเราเนี่ยไปแชร์ต่อบางคนมีคอสไม่มีปัญหาแต่ผมแค่โชคดีที่ว่าเราสามารถแชร์ได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มคอสแต่ถ้าเกิดคนที่จะจัดเหมือนร้านเล็กๆที่จะจัดคัพปิ้งแล้วแชร์เงินกันเนี่ยมันก็เป็นข้อดีหรือว่าชวนกันมาทำกาแฟผมจะบอกว่าผมกับพี่ต๋องก็ทำธุรกิจกาแฟเหมือนกันแต่เราไม่ได้มอง
การเป็นเหมือนคู่แข่งเรามองกันแบบเป็นเพื่อนเป็นซัพพอร์ตกันมาแชร์กันผมมาที่นี่ผมมารอบที่แล้วมาหาร้านบูคอปมาร้านรีฟิลแล้วก็รอบนี้มาร้านนี้รอบหน้าอาจจะไปร้านอื่นคือไม่ได้แค่จะมาหาเพื่อนคนเดียวเราก็อยากจะเปิดโอกาสให้ร้านเล็กๆได้แบบมาเวลคัมมิ่งรอบหน้าจะขอรบกวนบาร์เทคโอเวอร์สักร้านหนึ่งก็ได้หรือจะแบบกับจับกิจการกับร้านน้องแบงก์กับน้องสตังค์อีกก็ได้คอมมูนิตี้ของกาแฟมันจะโตขึ้นได้ถ้าเราคุยกันแล้วเราแชร์กันมากขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงแม่งเปิดกูแม่งไม่มาหามึงละมึงเปิดกาแฟเหมือนกันเนาะก็หวังว่าจบกิจกรรมนี้ไปทุกคนอาจจะแบบมีมุมมองที่เปลี่ยนขึ้นไปอีกนิดนึงในการทำธุรกิจกาแฟนะครับ